แบบนี้ใกล้จะถึงอ่างศิลาแล้วดิอันนี้ครัวตลาดจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยส่งข้างทางมาดูดิได้ที่จอดรถแล้วนะครับตอนนี้พ่อบ้าน YouTube จะเดินเข้าไปที่ตลาดพื้นบ้านครับอ่างศิลาตลาดประมงพื้นบ้านนะครับเดี๋ยวพ่อบ้าน YouTube จะเดินเข้าไปข้างในเอาละถามเถอะถึงแล้วนะฮะตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับได้ต้องเจอสาหร่ายทะเลอันนี้หอยนางรมนะ80 บาทกระดองมาแล้วจ้ะพี่มีนักบินทอดพี่120 บาทครับเอาอะไรไหมเธอแบบนี้
มีเรื่องพี่ยอมได้พี่3 อย่างพี่3 อย่างรวมโรเรียพี่ที่เขาตัวใหญ่มากจิ้มซีฟู้ดเราก็มีไม่ใช่เหรออยู่ในแพงนะโลละเอา160 2 โลพอไหม พี่หมึกกุ้งไข่ทางนี้เลยครับเอาหมึกแล้วก็หมึกไข่มาทางนี้ เอาอะไรไหมดูดิมาค่ะพี่ โอ้โหสดมากดูเป็นเลยนะปูนะฮะปูม้าให้ดูตัวก่อน ตรงนี้จะเป็นของแห้งนะฮะอันนี้จะเป็นโซนขนมนี่คือหอยอะไรนะอันนี้คืออะไรครับทำไมเหรอเป็นกุ้ง
บวกนี้หมด มีฉลามเลยครับพี่ขายได้เลย ครับ ข้างในอ่ะย่างได้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้พ่อบ้าน YouTube ด้วยครับ วันนี้พ่อบ้านมาที่ตลาดอ่างศิลานะครับ ดูบรรยากาศ น้ำทะเลลงนะฮะนี่ฮะตลาดอ่างศิลา ตลาดประมงพื้นบ้านนะครับ ที่จอดรถเยอะมากนะฮะ